กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนช่วงนี้จนถึงสัปดาห์หน้าประเทศไทยยังมีสภาพอากาศแปรปรวนทำให้มีพายุฤดูร้อนอีกระลอกในพื้นที่ตอนบนของประเทศซึ่งสภาพอากาศแปรปรวนจะเกิดขึ้นช่วงวันที่31มีนาคมถึง4เมษายนทำให้มีพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นจะทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่โดยในช่วงวันที่31มีนาคมถึง1เมษายนพายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีและในช่วงวันที่ 1-2 เมษายนพายุฤดูร้อนจะเกิดเพิ่มมากขึ้นครอบคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายขณะที่ในพื้นที่ภาคใต้ช่วงวันที่ 1-4 เมษายนจะมีฝนเพิ่มขึ้นเช่นกันและมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยคลื่นลมจะมีกำลังปานกลางทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง